สวัสดีท่านผู้ชมขณะนี้อยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดอยุธยาสถานที่แห่งนี้มีความสำคัญคือมีพระบรมธาตุอยู่ใจกลางพระนครณสถานที่แห่งนี้แล้วสถานที่แห่งนี้ยังมีเสียรพระพุทธรูปที่อยู่ภายในต้นไม้เป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญและเป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งและในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดการแสดงชุดยยศอโยธยาสถิตฟ้าก้องปัตตภีเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์ในอดีตที่มีคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติเดี๋ยวตามอาจารย์ไปชมพร้อมๆกันได้เลยจ้ะการแสดงวิชาโคชกรรมของเหล่าโคชศาสตร์หมอช้างขวานช้างที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้เป็นการฝึกแบบตำราหลวงโบราณของวิชาโคชศาสตร์ไทยซึ่งสืบทอดมาแต่ไทยโบราณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงศึกษาฝึกฝนจนกระทั่งเชี่ยวชาญจนสามารถสื่อสารและพร้อมใจกันต่อสู้เพื่อกู้ชาติกู้แผ่นดินได้สำเร็จในศึกยุทธหัตถีที่ยิ่งใหญ่การเลี้ยงช้างได้เฟื่องฟูจนถึงรัชสมัยพระนารายณ์มหาราชได้สังคายนาวิชาแล้วรวบรวมบันทึกเป็นวิชาโคชศาสตร์ไทยแบ่งเป็น2 เล่มเล่มหนึ่งวิชาโคชลักษณ์เป็นวิชาที่ว่าด้วยการดูลักษณะนิสัยว่าเป็นสุภมงคลอัปมงคลเล่ม2วิชาโคชกรรมเป็นวิชาที่ว่าด้วยการใช้ชีวิตร่วมกับช้างและควบคุมช้างได้อย่างหัวใจเดียวกันโดยกำหนดให้ผู้ที่มากด้วยเมตตาและตำแหน่งสูงสักได้ศึกษาเท่านั้นหลังจากกรุงแตกตำราได้สูญหายไป100 กว่าปีคาดว่าหลวงโคชสิทธิ์หมอช้างชั้นหมอเท่าได้พาตำราตีฝ่าฆ่าศึกหนีไปและคงเสียชีวิตหลังจากซ่อนตำราแล้วผู้ที่รู้ก็เสียชีวิตในสนามรบกันหมดต่อมาอีก100 กว่าปีอาจารย์เฮงไพรวันได้ตามหาจนพบที่บ้านหันตราเป็นการค้นพบที่โด่งดังในยุครัชกาลที่5จนได้ชื่อติดปากกันว่าตำราหันตราแล้วนำบังคมทูลต่อพระปิยมหาราชและเก็บเป็นความลับตั้งแต่นั้นมาจวบจนมีการก่อตั้งวังช้างอยุธยาแลพเนียดเพื่อฟื้นฟูวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างอย่างตำราหลวงให้ทันกับโลกปัจจุบันตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกรมศิลปากรได้มอบตำราให้นายลายทองเหรียญมีพันให้ใช้ในการดูแลและฝึกสอนช้างจนได้แสดงหน้าพระที่นั่งหลายครั้งขอขอบคุณเหล่าช้างที่แสดงพลายงาทองแสดงเป็นเจ้าพระยาชัยยานุภาพพลายขชาเลือดฟ้าแสดงเป็นเจ้าพระยาปราบไตรจักรพลายคชราชแสดงเป็นพลายพัทกรและเหล่าโคชสารอีกหลายเชือก เ
แสดงจินตภาพประกอบแสงสีเสียงและสื่อผสมอิงประวัติศาสตร์ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปีพุทธศักราช 2558 เสียงและสื่อผสมอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเรื่องยอยศอยุธยาสถิตฟ้าป้องปัตตภี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตเสนะโตวรธัมเมนะโตสัทธาเนสิเววะเรโตสันตกาสิชันตุนังโตสัจจิตังนะมามิหังเสียงอันดังกังวานก้องจากบทสวดเปล่งออกมาจากดวงจิตและตั้งสมาธิมั่นทั้งเปี่ยมล้นไปด้วยพลังศรัทธาเลื่อมใสมุ่งสักการะต่อหลวงพ่อโตหรือซัมปอกงแห่งวัดพนัญเชิงที่สันนิษฐานว่าสร้างก่อนสถาปนากรุงอโยธยาถึง 26 ปีเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวเมืองในขณะนั้นแบบนี้ เจ้าจงมองผ่านดวงประทีปแห่งจิตใจของเจ้าสิแล้วเจ้าจะจำที่นี่ได้แล้วท่านเป็นใครทำไมเรามองไม่เห็นท่านเลย ข้าคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเจ้าผู้มีอดีตผูกพันกับกรุงศรีอยุธยาหลายภพหลายชาติจงตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปสู่อดีตการกรุงศรีอยุธยาที่ผ่านร่วงเวลามีทั้งทุกข์และสุขคละเคล้ากันไปในแต่ละยุคสมัยตามหลักสัจธรรมสู่เรื่องราวครั้งปฐมกาลแห่งแผ่นดินอโยธยากว่า100 ปีหรืออโยธยาศรีรามเทพนครแลหยดน้ำทุกหยดแห่งเม็ดฝนบนพื้นดินแห่งนี้ที่มีสายนาที3 สายเจ้าพระยาลพบุรีป่าสักล้อมรอบแผ่นดินเป็นเกาะเมืองหล่อเลี้ยงชีวิตชาวประชาให้อยู่เป็นสุขสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1พระเจ้าอู่ทองปฐมกษัตริย์องค์แรกแห่งอโยธยาผู้รวมคนไทยให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะมีประสงค์ด้านการค้าขายการ
เผยแผ่ศาสนาต่างก็หวังวิเคราะห์บางยุคสมัยมีการลุกรานจากอาริราชศัตรูชาวอโยธยาต่างลุกขึ้นสู้ด้วยความกล้าหาญทมึงเมฆคลุมฟ้าน้ำตานองท่วมปัตตภีเมื่อครั้งอโยธยาต้องเสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้แก่อาริราชศัตรูในปีพุทธศักราช 2112 พระองค์ทรงมุ่งมั่นฝึกฝนไพร่พลทหารตลอดจนช้างม้าให้มีความชำนาญเก่งกาจในการสู้รบด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อให้กองทัพเข้มแข็งได้มีการฝึกช้างเพื่อการทำศึกโดยฝึกการต่อสู้กันด้วยช้างศึก1 ต่อ 1ตัวต่อตัวใจต่อใจด้วยพระบารมีสมเด็จพระนเรศวรเป็นที่ประจักษ์ปรากฏต่อสายตาเหล่าทหารว่าหยุดเถิดพ่อพลายไม่เป็นไรนะพ่อไม่เป็นไรโอมมิติจิตตังมิติธรรมังอรหังโสภังอรหังโสภังถ้าพ่อมีชะตากำเนิดเดียวกับเราเพื่อมากอบกู้ชาติบ้านเมืองพลิกชะตาแผ่นดินร่วมกับเราขอให้พ่อจงสงบอยู่ในพระบารมีและโอวาทแห่งเราพ่อจงยืนหยัดเคียงคู่เราเถิดประเทศสราชน้อยใหญ่ต่างๆกระด้างกระเดือต่อเราได้ซ้ำองค์พระนเรศวรยังกล้าหาญชาญนรกขณะที่พำนักอยู่ในหงสาวดีในฐานะองค์ประกันนั้นได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญต่างๆจนเป็นที่พึงพระทัยในเสด็จพ่อผู้เรงนองของเรายิ่งพระนเรศวรช่างเป็นหอกข้างแคร่ที่คอยทิ่มแทงหัวใจของเรานั้นศึกในคราวนี้จะมีแม่ทัพนายกองใดจะอาสาบ้างข้าพระพุทธเจ้าขออาสาพระพุทธเจ้าข้าดีละหลักไว้ทมูยอดในกองแห่งหงสาออกรับอาสาเองอย่างนี้เราก็
สบายใจ เจ้าจงเร่งไปเถิดและจงจำไว้ว่ากรุงศรีอยุธยาสำคัญแต่พระนเรศวรเพียงพระองค์เดียวเพราะกำลังอยู่ในวัยหนุ่มชะกันชำนาญการยุทธมีความเข้มแข็งบังคับบัญชาใช้ความเด็ดขาดไพร่พลเกรงพระราชอาญายิ่งกว่ากลัวความตายให้รบพุ่งอย่างไรก็ไม่คิดเห็นแก่ชีวิตคนน้อยจึงเหมือนคนมากดังนั้นถ้าสามารถปลงพระชนพระนเรศวรลงเสียได้พระองค์เดียวก็เสมือนได้ทำลายกองทัพกรุงศรีอยุธยาเกือบหมดสิ้นและกรุงศรีอยุธยาก็จะต้องตกเป็นของหงสาวดีอย่างแน่นอนโดยไม่มีสิ่งใดที่จะน่าหวั่นเกรงต่อไป รับด้วยเกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะข้าพระพุทธเจ้าจักไม่ทำให้พระองค์ท่านต้องผิดหวัง พระนเรศวรทรงมาเข้าต่อสู้กับลักไวทมูอย่างกล้าหาญบางฝ่ายต่างใช้กำลังเข้าต่อสู้จนผืนพระสุธาสั่นสะเทือนเสียทีถูกพระแสงทัวของพระนเรศวรปักบนสู่อกลักไวทมูถึงกับผนักหงายตกลงจากหลังมาสิ้นใจตายทันทีนับเป็นวีรกรรมที่หาญกล้าที่สามารถเอาชนะศัตรูในการต่อสู้บนหลังม้าได้เป็นผลสำเร็จด้วยพระปรีชาสามารถชำนาญยุทธพระมหาอุปราชาทรงช้างนามพลายพัทธกรเสด็จกรีธาทัพหนุมาระหว่างทางบังเกิดวายุเวรัมพาพัดหวนหอบธุลีฟุ้งผันเป็นกวงจักรกระทบฉัดกั้นบนหลังพระกชาธานนั้นหักสะบัดเป็นรูปเสวตฉัตรกลางกั้นทางทิศใต้เวียนเป็นทักษิณาวัตรทางทิศเหนือมีพระราชทานองค์พระนเรศวรพระบรมสารีริกธาตุโตเท่าผลมะม่วงเห็นเป็นปาฏิหาริย์เมื่อพระยาชัยยานุภาพและพระยาปราบไตรจักรได้ยินเสียงทหารกรุงศรีโห่ร้องย่ำกรอ
เห็นพระมหาอุปราชาทรงช้างสูงใหญ่เด่นตระหง่านอยู่ด้านหน้าก็ไม่เกรงกลัววิ่งเข้าต่อสู้ก็มิหวั่นเกรงขัดพระคชาทานเข้าต่อสู้ยศศักดิ์หากษัตริย์มาทรงท่านมิได้ ขอให้หยุดคิดดูเถิดว่าขณะนี้พระชะตาของกษัตริย์สองพระองค์ขึ้นอยู่กับท่านและท่านสามารถสู้ให้เราชนะศึกได้ ขอให้ท่านดูราษฎรผู้ยากไร้ของเราคิดดูเถิดว่าเขาจะต้องพ่ายแพ้และกระจัดพลัดพรากถึงปานฉะไหนถ้าหากว่าเราทั้งสองหนีจากชัยสมรภูมิแต่ถ้าหากว่าเราทั้งสองยืนหยัดอยู่ไซอย่างกล้าหาญด้วยกำลังของท่านและสติปัญญาของเราก็จะได้เกียรติร่วมกันสืบไปขณะนั้นน้ำพระอสุชนก็ไหลหลั่งออกจากพระเนตรตกต้องงวงพระยาชยานุภาพพระยาช้างผู้ชาญฉลาดนั้นเมื่อสัมผัสน้ำอสุชนและได้ยินพระราชดำรัสของวีรกษัตริย์ช้างทรงของพระองค์ก็มีใจฮึกเหิมชูงวงขึ้นกระรถแล้วเบนหัวสู่ข้าศึกต่อสู้สุดชีวิตพื้นปฐพีร่วมมันทั่วท้องทุ่งเป็นตัวลาท่าทีของพญาช้างชยานุภาพในการสู้รบครั้งนี้น่าสะพรึงกลัวและน่าอัศจรรย์ยิ่งนักยุทธระบือระบัดฝ่ายพัฒกรได้ทีกดพระยาชยานุภาพสุดตัวลงกับพื้นสมเด็จพระนเรศวรทรงเยี่ยมพระองค์พระมหาอุปราชาทรงดาวถูกทางพระมาลาบินไปซึ่งต่อมาได้ถวายพระนามพระมาลาบินเข้าต่อสู้ยังชายชาตินักรบสมเด็จพระนเรศวรได้ทีร่วงฟันด้วยพระแสงคนพ่ายต้องพระอังสาเบื้องขวาของพระมหาอุปราชาตลอดจนประกิจมุราประเทศขาดสะพายแล่นสิ้นพระชนซบลงบนคอช้างในสงครามคดชยุทธพระนเรศวรมหาราช
เอเชียชาวกรุงศรีอยุธยามักคุ้นและได้เห็นขบวนแห่ของชาวต่างชาติที่ล่องขึ้นมาตามลำน้ำอย่างตื่นตาตื่นใจเสียงปืนใหญ่ยิงสลุดรับขบวนแห่อันวิจิตรพร้อมคณะทูตานุทูตเข้าเทียบท่าประตูชัยทับขันด้วยขบวนช้างม้าและคนเดินเท้าที่แห่แหนเข้าสู่พระราชวังหลวงท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้าชมขบวนแห่อย่างเนืองแน่นพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งประเทศฝรั่งเศสได้ส่งบอดีผู้เชิดให้เกิดเงาบนจอใช้การภาพและเจรจาดำเนินเรื่องเป็นต้นกำเนิดให้เกิดการแสดงโขนต่อมาการแสดงโขนถือเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยถือเป็นเครื่องราชูปโภคของพระมหากษัตริย์เช่นตอนศึกมายราบเจ้าเมืองบาดาลที่มีกล้องยาววิเศษเป่าไปยังกองทัพพระรามให้หลับไหลแล้วทำการลักพาตัวพระรามมาจากพระพลาช่วยพระรามจากมายราบประเภทบางครั้งเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะเป็นเรื่องตำนานท้องถิ่นและนำมาจัดแสดงละครจนเป็นที่นิยมเช่นเรื่องไกรทองตอนพิฆาตชาละวันไกรทองตอนพิฆาตชาละวันเป็นตอนที่ไกรทองรับอาสาเศรษฐีเมืองพิจิตรเพื่อไปปราบจระเข้ที่ชื่อว่าชาละวันซึ่งได้ฆ่านางตะเภาทองผู้เป็นลูกสาวลงไปยังถ้ำแก้วการต่อสู้ระหว่างคนกับสัตว์เป็นไปด้วยความดุเดือดน่าสะพรึงกลัวจนในที่สุดไกรทองได้รับชัยชนะชาละวันได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงว่ายน้ำหลบหนีไปความผูกพันความรักความเมตตาของพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาราษฎร์และความซื่อสัตย์ของบ่าวที่มีต่อนายจน
จนเกินกว่าจะอภัยโทษได้พระพุทธเจ้าข้า ความผิดอันใดไหนมึงจงกล่าวมา ขอเดชะข้อกำหนดกฎมนเทียนบานกล่าวไว้ มันผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่งและทำให้โขนเรือหักลงหรือเกิดความเสียหาย มันผู้นั้นจะต้องโทษถึงประหารชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าพันท้ายนรสิงห์ผู้เป็นนายท่าเรือในครานี้ประมาทต่อหน้าที่ไร้ความสามารถที่จะบังคับเรือให้ผ่านคลองโคกขามนี้ไปได้ จนทำให้เรือพระที่นั่งชนกับกิ่งไม้ใหญ่จนโขนเรือหักลงทำให้ระคายเคืองลื่นพระยุคลบาทสมควรต้องพระราชอาญาถึงบั่นคอพระพุทธเจ้าข้า ไอ้สิงห์ถึงเรือจะชนกิ่งไม้ใหญ่ก็จริง แต่ก็หาได้มีผู้ใดเป็นอันตรายไม่ ตัวกูเองก็หาได้เป็นอันใดไม่ โทษของมึงกูจัดละไว้ กูหาได้ต้องเอาผิดมึงแต่ประการใด มึงหาได้ต้องคิดมากอันใดอีก จงสบายใจเถิด ขอเดชะถึงพระองค์จักมิทรงเป็นอะไรด้วยบุญบารมีของพระองค์ท่านแล้ว จึงได้หามีอันตรายใดไม่ แต่กฎมนเทียนบานว่าไว้ข้าพระพุทธเจ้าก็สมควรถูกบั่นคอตามตัวบทกฎหมายพระพุทธเจ้าข้า หัวเรือหักก็ซ่อมไว้ได้นี่ แล้วคลองคดเคี้ยวขนาดนี้ มันก็สุดวิสัยที่จะเกิดเหตุ มึงหาได้ผิดอันใดไม่ แต่กฎมนเทียนบานไม่มีข้อยกเว้นหากพระองค์ละเว้นซึ่งโทษของข้าพระพุทธเจ้าแล้ว ในภายหน้าจะมีคนติดฉินนินทาพระองค์ได้ และกฎมนเทียนบานก็จัดขาดความศักดิ์สิทธิ์ข้าพระพุทธเจ้า ขอยอมสละชีพดีกว่าให้ผู้ใดมากล่าวร้ายถึงพระองค์ท่านได้พระพุทธเจ้าข้าก ฎนี้กูเป็นคนตั้งขึ้น กูก็ยกเลิกมันได้นี่มึงอยากให้กูตัดหัวมึงนักใช่ไหม ได้ ทหาร พวกมึงจงไปขุดดินเข้ามาปั้นเป็นหุ่นของพันท้ายนรสิงห์หมัดเดี๋ยวนี้ กูจะตัดหัวหุ่นนี้แทนตัวของมัน ข้าพระพุทธเจ้ายินดีตาย นำพันท้ายนรสิงห์คู่นี้ไปประหาร เป็นพระมหากรุณาธิคุณหาใดเปรียบได้พระพุทธเจ้าครับพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะขอตามไปชดใช้ในภพภูมิหน้า ขอองค์พระพุทธเจ้าสิริสันเพชรที่ 8แห่งกรุงศรีอยุธยาจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระพุทธเจ้าข้า กูขอให้วิญญาณของมึงจงสถิตเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์อยู่ที่นี่ ขอให้หัวของมึงจงเป็นพยานแห่งความกตัญญูขอให้ร่างของมึงจงเป็นอนุสาวรีย์แห่งเกียรติวินัยขอให้เลือดของมึงจงเป็นเครื่องหมายแห่งการเสียสละเป็นเยี่ยงอย่างแก่ชนรุ่นหลังสืบไป ขอให้ชื่อพันท้ายนรสิงห์จงเป็นอมตะชั่วนิจนิรันดร์ ในปีพุทธศั
เจ้ากีรติสิริราชสิงห์ได้ส่งราชทูตมายังกรุงศรีอยุธยาเพื่อทูลขอคณะสงฆ์ไปยังลังกาเพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนาพระองค์จึงทรงโปรดเกล้าส่งคณะสงฆ์ไป12 รูปโดยการนำของราชาคณะ2 รูปคือพระอริยมุนีและพระอุบาลี และได้ตั้งนิกายสยามวงศ์ขึ้นในลังกาและพระองค์ทรงให้การอุปถัมภ์ทุกศาสนาที่เข้ามาเผยแผ่ในขณะนั้นด้วยดีทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพระองค์ทรงให้สิทธิเสรีภาพแก่ไพร่ฟ้าอย่างเต็มที่ในการนับถือศาสนาใดก็ได้ตามศรัทธาโดยไร้ข้อรังเกียจใดๆถือได้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์ทรงกว้างขวางอย่างหาได้ปลีกได้ศาสนาโดยแท้จริงที่เป็นสัญลักษณ์แห่งมวยไทยอนุสาวรีย์ของข้าอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดแห่งนี้ไงล่ะที่ขนายขนมต้มผู้กล้าในตำนานนี่เองถูกต้องครับข้าจะเล่าถึงเรื่องราวของข้าให้ได้รับรู้พระคงคาจะแดงเหมือนกับเลือดนกอกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลืองผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมืองผีเมืองนั้นจะออกไปอยู่ใครก็ต้องเสียให้แก่ข้าศึกถึงแม้ข้าจะพยายามสู้สักเพียงไรน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟผู้ถามว่ามันมีกันเรือนมือข้าเจ็บใจยิ่งนักที่มิอาจช่วยพี่น้องชาวไทยได้เลยซ้ำตนเองยังต้องถูกจับมาเป็นเฉลยยังกรุงบางวะชนชาติมึงจงสู้ให้เต็มที่อย่างไม่ต้องเกรงใจกูหรือผู้ใดเอาล่ะเริ่มได้ตัวข้านั้นได้ยกมือขึ้นไหวแต่ไม่ได้กล่าวสิ่งใดกับพระองค์ข้ารู้แค่เพียงต้องสู้เท่านั้นข้าได้ใช้วิชาสติปัญญาและพละกำลังทั้งหมดที่มีในชีวิตทุ่มลงไปกับการชกครั้งนี้คนแล้วคนเล่าที่เข้ามาข้าจะยืนหยัดชกกับพวกมัน
เข้ามาได้งัดแม่ไม้มวยไทยซัดพวกมันลงไปกองกับพื้นจนถึงคนสุดท้ายเวลานั้นคือวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 หลังเสียกรุงได้ราว7 เดือนเศษพระยาตากได้นำกำลังเข้าตีค่ายหลวงของนางวัดที่ตั้งอยู่ที่ค่ายโพสามต้นสยามอีกครั้งกูไม่กลัวตายแต่กูกลัวความพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นพวกเราจัดแพ้ไม่ได้กูจะปกป้องอิสรภาพนี้ไว้ให้คงอยู่ให้แผ่นดินนี้มีไว้ให้ลูกหลานไทยในภายหน้าได้อาศัยได้ทำกินจะไม่ยอมให้ผู้ใดมารุกรานได้ซึ่งไปพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านจึงได้รับการขนานนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการต่อมานับเป็นวีรกรรมของพระองค์ท่านที่ทำให้ได้กอบกู้กรุงศรีกลับคืนมาอีกครั้งพระนครศรีอยุธยารุ่งเรืองพัฒนาการขึ้นมาเป็นลำดับด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชที่มีต่อประสบกนิกรชาวพระนครศรีอยุธยาพระองค์ทรงเสด็จมายังพระนครศรีอยุธยาหลายครั้งหลายคราพลิกฟื้นความยิ่งใหญ่กลับคืนสู่สายตาชาวไทยและชาวโลกจนองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกมีมติให้ประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวารเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 ขอพระองค์ทรงพระเจริญเป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยจวบจนจิรัติติการเถิที่พ่อลำเพื่อคนไทยที่แสนนาที